8 เทคนิคลับเพิ่มยอดขายในแอป Delivery มาดูกันนะครับวิดีโอนี้มีเคล็ดลับมีเทคนิคลับอะไรบ้างนะครับดีๆทั้งนั้นเลยห้ามพลาดเลยสำหรับคนขายอาหาร Delivery นะครับเบื้องต้นนะครับการจัดการเพิ่มยอดขายในบินเนี่ยของแอป Delivery เนี่ยมันก็จะมีหลายเทคนิคหลายกลยุทธ์นะครับหนึ่งในกลยุทธ์นั้นก็คือเทคนิคการ Mix and Match นะครับหรือว่าการผสมผสานโปรโมชั่นนะครับการเพิ่มยอดขายในบินเนี่ยหากเป็นสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยทางพนักงานก็จะสามารถเชียร์ขายได้นะครับเช่นการอัพไซส์ขนาดเล็กเป็นขนาดกลางในราคาพิเศษเปลี่ยนจากการสั่งข้าวเปล่าเป็นข้าวผัดก็ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนจากการสั่งน้ำเปล่าเนี่ยเป็นน้ำปั่นผลไม้นะครับเกิดจากการเชียร์ขายของทางพนักงานเสิร์ฟทางพนักงานบริการนะครับซึ่งได้อบรมแล้วก็เทรนนิ่งมาเป็นอย่างดีนะครับเช่นหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเราก็แนะนำขนมหวานเชิญชวนแขกให้ทานชาทานกาแฟต่อเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของร้านอาหารทั่วไปร้านคาเฟ่ร้านกาแฟทั่วไปอยู่แล้วนะครับส่วนสำหรับเรื่องการ Delivery เนี่ยหรือว่าการขาย Delivery เนี่ยเราไม่สามารถจะเชียร์เพิ่มขายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าด้วยยอดบินแล้วก็การแนะนำเนี่ยมันไม่สามารถจะสนทนากันได้มันไม่สามารถจะสื่อสารกันได้นะครับมันไม่ได้แบบว่าตัวต่อตัวหรือแบบอยู่ในร้านอย่างเงี้ยเด็กเสิร์ฟหรือว่าน้องพนักงานบริการเนี่ยเข้าไปเชียร์ขายเชียร์อัพได้นะครับฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่ามันจะมีกลยุทธ์มีวิธียังไงบ้างนะครับ1นะครับก็แนะนำเป็นการจับคู่ของอาหารที่ชอบกับเครื่องดื่มที่ใช่นะครับยกตัวอย่างนะครับก็จริงๆแล้วเรามีให้เห็นมากมายนะครับอันนี้ผมก็ใช้โปสเตอร์ของทางเมืองนอกเขานะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบพวกKFC อย่างเงี้ยเอาคุ้นเคยกันอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะซื้อไก่2ชิ้นบวกกับน้ำเป๊ปซี่1แก้วโค้ก1แก้วจากราคา120เหลือ79บาทเหลือ89บาทเป็นต้นนะครับก็คือเป็นเทคนิคการจับคู่นะครับของอาหารที่มันจะเข้ากันแล้วก็ทำให้เกิดการขายได้เร็วขึ้นนะครับตัวนี้เราสามารถจะไปทำใส่ในเมนู Delivery ของเราได้เลยจัดคู่ไว้เลยเช่นสมมุติว่าเราขายเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับเราอาจจะบวกไปด้วยโค้กก็ได้1กระป๋องยกตัวอย่างแล้วก็มาร์กอัพราคาสมมุติว่าเซตหนึ่งอยู่ที่120อย่างเงี้ยเราก็เป็นราคาพิเศษเลยสมมุติว่าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์100บาทยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าราคาเบอร์เกอร์อยู่ที่100บาทโค้กกระป๋องเล็กสุดอย่างเงี้ยอยู่ที่20บาทนะครับเมื่อมันนำมารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นราคา120บาทคราวนี้เราก็มาดูต้นทุนของเราถ้าเกิดต้นทุนเราเหลือหรือว่ายังมีแก็ปในการเล่นโปรโมชั่นต่างๆได้เนี่ยเราก็อาจจะขายอยู่ที่ราคา109บาทหรือ99บาทเพื่อเป็นการเชิญชวนให้คนสั่งทั้งอาหารเครื่องดื่มไปพร้อมกันนะครับหรือว่าจะเป็นพวกไก่ทอดก็ได้นะครับไก่ทอดกับมันบดกับน้ำต่างๆพวกน้ำซอฟต์ดริงก์ต่างๆหรือน้ำอัดลมต่างๆนะครับเราก็ใช้ร่วมกันเลยก็ได้ก็จะทำให้เกิดการจับคู่แล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่คนนิยมอยู่แล้วเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยคนมาทานไก่ทอดอย่างเงี้ยก็ต้องสั่งเฟรนช์ฟรายสั่งมันบดเป็นต้นนะครับหรือว่าสั่งโค้กเป็นต้นอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้กลยุทธ์เหล่านี้มาจับคู่เครื่องดื่มกับร้านเราก็ได้เช่นร้านเราเนี่ยเป็นสายคาเฟ่ยกตัวอย่างนะครับเป็นครัวซองอย่างเงี้ยนะครับกับกาแฟร้อนอย่างเงี้ยโอเคครัวซองอาจจะตัวละสัก70บาทกาแฟร้อนเนี่ยสมมุติแก้วละ50บาทเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเป็นราคา120บาทเป็นต้นแต่โอเคในช่วงเช้าเนี่ยเราอาจจะวางแผนหรือแบบไปจัดชุดราคาในอาหาร Delivery ของเราให้มันเหมาะสมกับราคาเช่นโอเคจากเวลานี้ถึงเวลานี้เนี่ยราคาพิเศษนะ110บาท109บาทหรือ99บาทอย่างเงี้ยดูตัวที่ต้นทุนด้วยแล้วก็การจับคู่ของอาหารด้วยให้มันเหมาะสมกับเมนูอาหารของร้านเราแล้วก็ช่วงเวลานะครับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคยอดนิยมแล้วก็ใช้ได้ดีมากนะครับก็คือการซื้อ1แถม1นะครับตัว buy one get one หรือซื้อ1ฟรี1อย่างเงี้ยลูกค้าค่อนข้างชอบมากและรู้สึกคุ้มค่าแล้วก็รอคอยส่วนใหญ่อันนี้เราจะเห็นหลากหลายมากหลักๆที่ผมเห็นบ่อยๆก็จะเป็นพวกโดนัทนะครับพิซซ่าต่างๆนะครับก็ด้วยฐานเหล่านี้มันจะมีต้นทุนที่ไม่สูงหรือว่าเทคนิคก็คือตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวต้นทุนสูงตัวแถมอาจจะเป็นตัวต้นทุนก็ต่ำนะครับในเมนูอาหารเนี่ยก็อยู่ที่กลเม็ดการเลือกวางการใช้งานการวางกลยุทธ์เรานะครับว่าจะทำแบบไหนพิซซ่าถาดใหญ่แถมพิซซ่าถาดเล็ก1ถาดฟรีอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นมันก็จะเห็นภาพชัดเจนแล้วก็ทำได้ง่ายแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยมองในแอปมือถือจัด
เซตเมนูก็ดูน่าทานแล้วก็รูปภาพก็สวยงามโปรโมชั่นก็ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกสั่งซื้อได้มากสำหรับโปรโมชั่นซื้อ1ฟรี1นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวโปรโมชั่นซื้อเมนูที่2ลดราคาพิเศษตามดีลเช่นวันที่9เดือน9เราก็นำมาเล่นได้นะครับวันที่1เดือน1วันที่2เดือน2วันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการขายเดี๋ยวนี้ก็แพร่หลายทั้งในพวกแอปช้อปปิ้งต่างๆก็นิยมใช้กันนะครับคราวนี้เราก็มาปรับใช้กับร้านของเราหรือว่าร้านอาหาร Delivery ของเราก็ได้นะครับทำให้มันมีกิมมิคสร้างเทศกาลขึ้นเองอย่างเงี้ยให้มันเกิดการขายอยู่ตลอดอย่างเงี้ยเราก็มีโอกาสนะครับที่ร้านอันนี้ก็จะเป็นดีลตามวันนะครับก็จะจัดเซตประมาณนี้ได้แฟลชเซลวันที่9เดือน9นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่3นะครับต่อมานะครับเป็นการจัดเซตอาหารนะครับก็ลักษณะคล้ายกันครับแต่เป็นการจัดชุดหมู่อาหารเลยเช่นเราจะขายราคาปกติก็ได้หรือว่าราคาพิเศษเพิ่มเติมขึ้นก็ได้อยู่ที่เราแต่หมายถึงว่าเราช่วยจัดให้ครบถ้วนไปเลยเช่นมีกาแฟมีสลัดมีซุปสั่งครั้งเดียวเซต A ยกตัวอย่างนะครับได้ทานครบหมดเลยได้ทานทั้งเครื่องดื่มได้ทานทั้งสเต็กได้ทานทั้งซุปเป็นต้นนะครับคือจัดชุดไว้เลยมันก็จะทำให้เกิดการขายรวมเพิ่มขึ้นมาจิ้นเพิ่มขึ้นจากการที่สั่งหลายจาน3จานใน1เซตแม้ราคาไม่สูงมากแต่ก็ได้กำไรถัวเฉลี่ยโดยรวมเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบการเซตเมนูอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอาจจะจับคู่กับพวกฟู้ดเชคน้ำปั่นต่างๆนะครับกับซูชิเซตเป็นต้นนะครับแล้วก็บวกด้วยลดราคาลงไปอีก 25% จาก200ลดเหลือ175บาทเป็นต้นยกตัวอย่างนะครับ150บาทเป็นต้นนะครับสำหรับเซตนี้เซตสุดสัปดาห์เป็นต้นนะครับวีคเอนด์เมนูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่4นะครับเป็นการจัดเซตเมนูต่อไปเป็นเทคนิคที่5นะครับก็จะเป็นเมนูเพิ่มพิเศษนะครับในช่วงแต่ละเวลาแต่ละฤดูนะครับหรือว่าแต่ละเทศกาลนะครับซึ่งมีกลุ่มลูกค้ารออยู่แล้วนะครับในช่วงราคาถูกในช่วงนั้นๆนะครับเช่นยกตัวอย่างเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยพวกผลไม้เบอร์รี่ต่างๆเนี่ยออกเยอะร้านอาหารเนี่ยอาจจะสั่งไอศครีมสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่สดเนี่ยมาทำโปรโมชั่นได้เพราะช่วงนั้นเนี่ยสตรอเบอรี่ก็ถูกใช่ไหมครับหน้าหนาวออกมาเยอะยิ่งสตรอเบอรี่ของทางจีนเนี่ยยิ่งราคาถูกมากก็นำมาทำเป็นโปสเตอร์ทำเป็นกิมมิคต่างๆในแอป Delivery นะครับแล้วก็จัดชุดขายก็ได้หรือว่าเมนูเนี่ยมันสีหวานน่าทานจังเลยเทศกาลวาเลนไทน์ก็เหมาะสมแม้กระทั่งเทศกาลตรุษจีนก็ได้สีออกแดงๆก็ได้นะครับเทศกาลแห่งความรักต่างๆเราก็สามารถจะทำได้เช่นกันนะครับไปยันช่วงเทศกาลคริสต์มาสถึงปีใหม่ก็ยังทำได้เพราะสีเนี่ยยังสามารถครอบคลุมอยู่ในเทศกาลนั้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเพิ่มเมนูพิเศษในแต่ละช่วงเวลาช่วงเทศกาลนะครับ6นะครับเราก็ใช้เมนูที่ลูกค้านิยมทานเนี่ยสร้างการขายเลยนะครับเช่นโดยทั่วไปเนี่ยคนไทยเนี่ยชอบทานเมนูแซลมอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสลัดแซลมอนสเต็กแซลมอนพิซซ่าแซลมอนเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตแล้วก็เคยทำงานร่วมงานมาเนี่ยขายดีแทบทุกที่ทุกเมนูนะครับเราก็อาจจะวางแผนเชียร์ขายเมนูนี้จัดกับตัวแอป Delivery เราไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้ก็มีแซลมอนดองน้ำปลาแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลีส้มตำแซลมอนยำแซลมอนมากมายหลายอย่างนะครับเป็นตัวชูโรงเพื่อจะทำให้เกิดการซื้อขายเมนูนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็เอาเมนูที่ลูกค้านิยมเนี่ยเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับในแอป Delivery นะครับต่อไปก็จะเป็นเทคนิคที่7นะครับก็จะเป็นพวกเมนูตามกระแสบ้างนะครับเช่นเมนูกัญชงเมนูกัญชานะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยจะทำการปลดล็อกนะครับในเดือนหน้าเนี่ยเดือนมิถุนายนนะครับเราก็สามารถที่จะนำเมนูเหล่านี้มาสร้างเป็นเมนูอาหารนะครับเมนูเครื่องดื่มเมนูเบเกอรี่ได้สามารถมาคีเอทเพิ่มเติมให้เป็นกระแสแล้วก็เป็นกิมมิคได้นะครับสำหรับร้านอาหารเราหรือว่าในแอป Delivery ของเราก็สร้างความน่าสนใจไปอีก1รูปแบบนะครับสามารถจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอันนี้ผมยกเป็นตัวกัญชามาเพราะว่ามันอยู่ในกระแสแล้วก็คนค่อนข้างรู้จักกว้างขวางแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ8นะครับเป็นเทคนิคที่8นะครับก็จะเป็นเทคนิคสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวเมนูเซตนะครับโดยการจับเมนูอาหารใหม่ซอสใหม่หรือท็อปปิ้งใหม่นะครับมารวมกันอาจจะตัวของเดิมเนี่ยเราอาจจะมีวัฟเฟิลขายอยู่แล้วก็ได้ยกตัวอย่างในรูปนะครับเราก็เปลี่ยนกิมมิคใหม่จากซอสเดิมเสิร์ฟแต่น้ำผึ้งมาเสิร์ฟเป็นซอสสตรอเบอรี่สดดูหน่อยซอสมิกเบอร์รี่หน่อยอย่างเงี้ยหรือว่าเสิร์ฟมิกเบอร์รี่ด้วยเสิร์ฟวิปปิ้งครีมด้วยให้มันมีกิมมิคลูกเล่นเข้ามามากมายในการจัดโปรโมชั่นกับแอป Delivery ของเรานะครับเราลองเอาซอสที่มีอยู่
มาปรับเปลี่ยนหรือมาพัฒนาเมนูของ Delivery ของเรานะครับเช่นไอศครีมหรือว่าเป็นพวกเครื่องดื่มก็ได้เป็นชาเขียวปกติขายแต่ชาเขียวลองหาตัวไข่มุกมาหน่อยหาตัวบราวน์ซูก้ามาหน่อยเอามาเพิ่มพัฒนาเมนูให้มันดูน่าสนใจนะครับเปลี่ยนท็อปปิ้งใหม่ๆเปลี่ยนซอสใหม่ๆเปลี่ยนไส้ใหม่ๆนะครับมันก็จะทำให้เมนูเซตอาหารของเราเนี่ยที่นำไปเสนอขายหรือนำไปจัดโปรโมชั่นในแอป Delivery เนี่ยมันดูน่าสนใจน่าดึงดูดเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่แบบซ้ำซากเกินไปไม่น่าเบื่อเกินไปนะครับก็จะช่วยสร้างการขายนะครับให้กับเมนูของร้าน Delivery ของเราให้ขายดีขึ้นได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆลองนำไปใช้ดูนะครับสำหรับ8เทคนิคนี้นะครับก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือว่าอินบ็อกซ์เข้ามาสอบถามผมในเพจได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ